แล้วมันก็ถึง2 โลยังมันไอ้ท้องย้อนฟังคุณเลยย้อนฟังคุณเลยครับโอ้ใส่เสียทีมงานแล้วสิไปซับตะไคร้ให้ครับครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งน้ำด้วยครับกระดิ่งมีเสียงแบบไหนครับกระดิ่งแข็งแรงแข็งแรง กระดิ่งว่าวครับฝากติดตามไปเรื่อยครับพี่น้องฟังคุณเลยครับแนมเห็นไหมครับโอ้ยขามทางบ่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานกันครับโอ้ยตกน้ำพี่น้องโอ้เก็บเต็มกระซังพี่น้องพูดน่ะส้มอยู่สุกแก่สมมติมาเลยพี่น้องเอ้ย